พอเพียงพามาดูรถไฟเหรอลูกได้อืมโหคันใหญ่มาก มันทำอะไรบ้างอธิบายสิก็ฝั่งนี้คือทางอะไรทำไมวะโหขอลองดูก่อนสิตรงนี้ก็เครื่องน้ำมัน มือจะเปื้อนลูก เครื่องรถนะมือเปื้อนไม่เอาไม่จับหรอกรอแป๊บนึงรอรถไฟอันนี้ก็จะยังพ่อหืมจะยังโอเค